สวัสดีค่ะพี่ฮะหาเลยสวัสดีค่ะป้าผ่องเอาลงไปเห็นอย่างไรบักจ๋องน้องอยากแช่ว่านฮะโอ้ยสิไปแช่เห็นอย่างไรลูกเอ้ยเขาบอกว่าแช่แล้วจะพูดช้าแม่นั่นละป้ากับว่าเนี่ยแช่บ้านนะมันสิเบาซาได้ล่ะฮะน้องพูดเร็วก็เลยให้น้องแช่ว่านน้องจะได้พูดช้าล่ะบ่ใช่สิฟังโมโหเรื่องได้ล่ะลูกแฮปปี้ใส่ทองสวยไหมโอ้ท้องแท้บ่ล่ะเนี่ยของแท้100%แม่ให้มานะเอาอีรีบ่ใช่เนี่ยไม่ใช่ทองสำเพ็งโอ้ยสิไปรอผู้สาวมานั่งตักอีกบ่เนาะนั่งเก้าอี้ป้าผ่องอะฮะโอ้ยเก้าอี้อีกแล้วนั่งเก้าอี้ป้าผ่องหรือนั่งเก้าอี้แฮปปี้ดีอะโอ้เก้าอี้แฮปปี้นุ่มๆนะแต่เก้าอี้ป้าผ่องยกได้เอายกได้ดังแอดอีแอดอีแอดแต่เก้าอี้เก่าเนาะลูกเนาะมันสิมีเสียงแน่ล่ะเนาะลูกเนาะเก้าอี้มันจะพังแล้วพี่เอ้ยบักแช่บ้านเนี่ยแช่วันต่อกันนะฮะ